สวัสดีครับวิชาการสร้าง Virtual Reality หรือ VR บทการเคลื่อนที่บน VR วิดีโอหรือ Picture ลักษณะการเคลื่อนที่บน VR นะครับเราจะใช้นะครับเรื่องของการวาร์ปไปนะครับหรือว่าเรียกว่าเทเลพอร์ตนะครับหรือว่าลักษณะของการเลื่อนที่นะครับหรือว่าเรื่องของการ move นั่นเองนะครับลักษณะทั้ง2ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้บนVR Picture นะครับหรือว่าในส่วนของวิดีโอนะครับซึ่งในส่วนของ VR Picture หรือวิดีโอนั้นนะครับเราจะใช้นะครับลักษณะของเทเลพอร์ตโดยที่จะใช้จุดในการอ้างอิงนะครับแล้วก็ในการ move นะครับจะใช้เรื่องของการเคลื่อนที่ของกล้องนะครับไปเป็นค่อยๆเคลื่อนที่ไปเป็นทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวนะครับลักษณะของการเคลื่อนที่แบบเทเลพอร์ตนะครับลักษณะที่ใช้กับตัว VR Picture หรือว่าวิดีโอนะครับเราจะใช้ลักษณะของที่ว่าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นในสิ่งที่เราจะไปได้อย่างเช่นนะครับการใช้เทเลพอร์ตสำหรับการเคลื่อนที่ไปในที่ไกลๆนะครับหรือว่าการใช้ในการข้ามซีนหรือว่าไปอีกสถานที่หนึ่งเลยนะครับแต่ในส่วนของการ move นะครับจะเป็นลักษณะของการที่ค่อยๆเลื่อนที่ไปเราจะใช้เรื่องของการค่อยๆขยับกล้องไปนะครับเป็นการขยับกล้องแบบ360นะครับก็คือค่อยๆขยับกล้องไปแล้วค่อยๆถ่ายทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อตจนถึงจุดที่เราต้องการที่จะหยุดนะครับตรงจุดนั้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะครับในต่อไปนะครับในส่วนของตัวที่ใช้เทเลพอร์ตจริงๆแล้วในส่วนของเทเลพอร์ตของVR Picture นะครับอย่างในตัวอย่างนี้นะครับมันคือการตัดภาพนะครับก็คือสมมุติว่าอันนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ได้ทั้งตัวเทเลพอร์ตสำหรับตัว VR 3D แล้วก็ VR Picture นะครับในส่วนของเทเลพอร์ตนะครับก็คือเราจะมีการชี้ไปยังตำแหน่งใดๆนะครับในตัวอย่างที่มีอยู่นะครับเป็นลักษณะของเทเลพอร์ตใน VR 3D นะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับใน VR Picture เพียงแต่ว่าใน VR Picture นั้นจะวิ่งไปในจุดที่อยู่ไกลแล้วก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นลักษณะของการเคลื่อนที่ได้นะครับหรือนะครับเราจะใช้ในลักษณะของใกล้ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นการเก็บภาพค่อยๆเก็บภาพไปทีละช็อตจากจุดที่เรายืนอยู่จนถึงจุดที่เป็นปลายทางนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่แบบ Teleport VR Picture นะครับในส่วนของการ move นะครับบน VR Picture เองนะครับการ move บน VR Picture เองเนื่องจากว่าตัว VR Picture เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาพนะครับที่เอามาห่อหุ้มในสเฟียร์หรือทรงกลมแล้วก็มีกล้องนะครับมีการจับอยู่ตรงกลางแล้วก็หมุนกล้องไปมานะครับในลักษณะนั้นนะครับก็จะเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่นะครับจากจุดหนึ่งนะครับอย่างสมมุติว่านะครับตอนนี้เนี่ยรูปภาพที่เราแสดงขึ้นมานะครับเป็นรูปภาพที่ถูกคลี่ออกมาแล้วนะครับก็จากภาพที่ได้จาก2ตานะครับก็คือกล้อง2ตัวนะครับจากนั้นนำมา merge เข้าด้วยกันนะครับแล้วก็คลี่ออกมาเราจะนำภาพนี้นะครับในการห่อหุ้มตัวสเฟียร์นะครับทำให้เรารู้สึกว่าเรายืนอยู่ตรงจุดนั้นนะครับจากนั้นนะครับเวลาที่เราจะทำการ move หรือเคลื่อนที่นั้นนะครับเราจะเปลี่ยนตัวจุดตั้งกล้องนะครับจากจุดหนึ่งไปยังจุดอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในการเก็บนะครับในการเก็บตัว360นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพหรือวิดีโอนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยจากจุดหนึ่งนะครับถ้าหากว่าจุด A นะครับไปเป็นวิดีโอนะครับเราจะเดินทางไปยังจุด B ซึ่งเป็นตัว VR Picture หรือตัว VR วิดีโอก็ตามนะครับเราสามารถที่จะใช้การ track นะครับแต่การ track ลงไปเนี่ยนะครับเป็นการถ่ายรูปจากจุด A ไปจุด B เนี่ยนะครับสมมติว่าจากจุด A ไปจุด B เนี่ยห่างกันอยู่ประมาณ10 เมตรนะครับเราก็สามารถที่จะ
ขยับกล้องนะครับจากจุด A นะครับขยับกล้องจากจุด A มา1 เมตรนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเป็นVR picture นะครับเป็น VR picture แล้วก็ค่อยๆขยับกล้องไปอีก1 เมตรนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเป็น VR picture มาขยับไปเรื่อยๆจนถึงจุด B นะครับจากนั้นจุด B จะถ่ายเป็นVR picture หรือเป็น VR วิดีโอก็ตามนะครับก็เวลาที่เราเดินนะครับมันจะให้ความรู้สึกว่าเราได้เคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B โดยการเดินนะครับถึงแม้ว่าบางครั้งนะครับลักษณะของการที่มันจะจัมป์หรือว่ากระโดดไปนะครับมันจะมีระยะสัก1 เมตรนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็ถ้าหากว่าเราทำเป็นไปได้นะครับก็คือเราก็จะเท่ากับประมาณ1 ก้าวนะครับประมาณครึ่งเมตรนะครับแล้วก็ค่อยๆแทร็กไปเรื่อยๆจนถึงจุดหมายปลายทางนะครับหรือแต่ถ้าหากว่ามีการเก็บนะครับอย่างสมมุติว่าVR ที่เราจะต้องเดินไปนะครับมีการเดินไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะเก็บในแต่ละมุมแต่ละก้าวแต่ละสเต็ปได้นะครับจนถึงปลายทางเมื่อเวลาที่เราเลือกนะครับไปที่จุด B จากจุด A ไปจุด B เนี่ยมันก็จะทำการแสดงผลนะครับเป็น VR 360ที่เป็นภาพนะครับมันก็จะสลับไป1 2 3มันก็จะเหมือนคล้ายๆกับว่าเราได้ทำการเดินจากจุด A ไปจุด B นั่นเองถึงแม้ว่าจะเป็นการเดินแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ตามนะครับในการสร้างและการตั้งค่าบน VR Picture นะครับในส่วนของการตั้งค่าเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของการไปลิงก์นะครับไปลิงก์ที่อีกซีนหนึ่งนะครับอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าโดยปกติแล้วนะครับตัว VR Picture หรือ VR Video เนี่ยการที่จะใช้เทเลพอร์ตนะครับหรือว่าเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าความข้อจำกัดของลักษณะของโดยทางกายภาพแล้วของตัว VR Picture หรือ VR Video นะครับมันไม่สามารถที่จะเห็นมุมมองแต่ละมุมมองได้ชัดเจนนะครับทำให้การลิงก์หรือว่าไปยังซีนต่างๆหรือว่าลิงก์ไปด้วยการเทเลพอร์ตหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเราต้องอาศัยในส่วนของ Panel นะครับซึ่งในภาพตัวอย่างนะครับตัวนี้ก็คือเป็น Panel ตัวหนึ่งซึ่งจะลิงก์ไปทางภาพและวิดีโอนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับตัวไหนที่เป็น Panel ที่เป็นภาพเราก็จะใส่รูปของกล้องลงไปนะครับแล้วตัวไหนที่เป็นวิดีโอเราก็จะใส่ Panel เป็นรูปตัวกล้องวิดีโอเข้าไปนะครับเมื่อทำการชี้นะครับไปยังตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับจากนั้นโดยปกติแล้วนะครับลิงก์ก็ลิงก์หนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ3 วินาทีนะครับเราเอาพอยเตอร์ไปชี้แล้วก็นับ1 2 3แล้วก็จะวาร์ปไปอีกที่หนึ่งนะครับที่นั้นก็สามารถที่จะวาร์ปกลับมาที่หน้าหลักได้นะครับโดยปกติแล้วก็จะวาร์ปไปนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าในการออกแบบของ VR ในการวาร์ปหรือว่าในการลิงก์ในการเปลี่ยนซีนนะครับเราอาจจะสามารถที่จะซีน1ไปซีน2ซีน2ไม่จำเป็นต้องกลับมาซีน1อาจจะกลับไปซีน3ซีน4ได้เลยนะครับแล้วก็ไปจนสุดแล้วค่อยกลับมาที่ซีน1ก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบการลิงก์นะครับของตัวผู้ develop เองนะครับลักษณะการเคลื่อนที่บนVR วิดีโอนะครับตัวนี้นะครับเราจะใช้ลักษณะของตัวที่เป็นปุ่มนะครับซึ่งปุ่มพวกนี้ก็จะมีลักษณะการคอนโทรลที่เหมือนกันกับตัวการคอนโทรลบน VR Picture นะครับโดยปกติแล้วนะครับบน VR Picture เองเนี่ยมันจะแค่ลิงก์ไปกับลิงก์มาเท่านั้นแต่สำหรับตัว VR วิดีโอนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของปุ่มนะครับที่สามารถที่จะเล่นวิดีโอนะครับสมมุติว่าเราได้บรรยากาศแล้วนะครับตัว VR วิดีโอเนี่ยถูกบันทึกมานะครับเพียงแค่3 นาทีอย่างนี้นะครับเรากำลังชื่นชมอยู่นะครับเรากำลังอินอยู่3 นาทีปั๊บมันหยุดนะครับหรือว่าเราจะตั้งให้มันเป็นออโต้รีเพลย์ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้มันออโต้รีเพลย์ก็ให้อยู่ในรูปลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะกลับไปที่หน้าหลักได้นะครับโดยการอาจจะควิดหรือว่าตัวรีซูมนะครับแล้วก็มีการหยุดนะครับเพื่อที่จะชื่นชมนะครับ
แต่ว่าเวลาการหยุดเนี่ยนะครับเสียงอะไรพวกนี้ทุกอย่างจะหยุดตามนะครับหรือว่าแม้แต่กระทั่งเล่นจบแล้วนะครับก็สามารถที่จะหยุดได้นะครับหยุดได้แล้วก็สามารถกลับได้หรือไม่จะเล่นอีกรอบก็ได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแล้วลักษณะการเคลื่อนที่นะครับบน VR วิดีโอนั้นก็จะเป็นลักษณะที่คล้ายๆกันกับ VR Picture นะครับก็คือสามารถที่จะวาร์ปไปอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนักก็จะมีลักษณะของเทเลพอร์ตกับ move เหมือนกันนะครับการเทเลพอร์ตนะครับในส่วนของตัว VR วิดีโอนะครับก็คือลักษณะของการตัดภาพนะครับไปยังจุดนั้นนะครับลักษณะของการตัดภาพไปยังจุดนั้นคือเราจะมีลักษณะที่การถ่ายวิดีโอที่จากจุดหนึ่งนะครับจากจุด A ไปจุด B ซึ่งการถ่ายวิดีโอจากจุด A ไปจุด B นั้นนะครับเราก็จะใช้กล้อง 360 นะครับในการถ่ายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยปกตินะครับเราจะใช้ตัวที่เป็นล้อเลื่อนนะครับหรือว่าใช้ลักษณะของการสวมหมวกนะครับเพื่อที่จะตัดในส่วนของตัวสิ่งที่พาเราเคลื่อนที่นะครับอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเป็นคนนะครับก็สิ่งที่พาเราเคลื่อนที่ไปก็คือตัวคนใช่ไหมครับแล้วเราก็ใส่หมวกตัวหมวกตรงนั้นก็จะเก็บตัว VR วิดีโอทั้งหมดไว้ในการเคลื่อนที่ไว้นะครับซึ่งเวลาที่มันเคลื่อนที่จริงๆนะครับเราก็จะนำมาตัดฐานทิ้งนะครับก็คือเวลานั้นเราก็จะมองไม่เห็นจุดที่อยู่ข้างล่างหรือว่าตัวคนที่อยู่ข้างล่างนั่นเองนะครับตัว VR วิดีโอนะครับที่เราใช้กันเยอะๆนะครับก็คือเรื่องของการที่มันจะเอาไปเก็บนะครับข้อมูลที่มีการเคลื่อนที่นะครับมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับแล้วก็มีลักษณะที่แตกต่างจากการเก็บตัว VR Picture นะครับก็จะใช้เก็บในเรื่องของสิ่งที่อยู่นิ่งๆนะครับอย่างเช่นบ้านจัดสรรหรือห้องนะครับโล่งๆนะครับแต่ถ้าหากเป็นพวก VR วิดีโอก็จะเก็บในพวกเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนที่โดยปกติส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันคือการเคลื่อนที่ของคนนะครับในการเคลื่อนที่ของคนหรือการเคลื่อนที่ของตัวสภาพแวดล้อมรอบๆตัวนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นการเคลื่อนที่ของคนนะครับหรือว่าผู้ใช้งานก็จะเป็นเรื่องของพวกโรลเลอร์คอสเตอร์นะครับเป็นพวกรถไฟเหาะตีลังกาอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าถ้าหากว่าเป็นการเคลื่อนที่ของสิ่งหลายรอบก็อาจจะเป็นการเก็บบรรยากาศ VR 360นะครับบริเวณตลาดหรืออะไรพวกนี้ที่มีคนเดินผ่านไปผ่านมานะครับแล้วก็มีเสียงรอบๆทิศทางด้วยในการสร้างและการตั้งค่าบน VR วิดีโอนะครับเป็นการกำหนดนะครับลิงก์เหมือนกันนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับตัวที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่าในเรื่องของการกำหนดการเชื่อมโยงนะครับในเรื่องของการกำหนดการเชื่อมโยงนั้นเราจะใช้ลักษณะของการย้ายซีนนะครับย้ายซีนเพราะเนื่องจากว่าตัว VR วิดีโอเนี่ยถ้าหากว่าเราอยู่ในซีนเดียวกันนะครับมันจะทำให้หนักนะครับก็คือเวลาที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับถูกโหลดลงไปบน device นะครับถ้าหากอยู่ในซีนเดียวกันมันจะทำให้ซีนนั้นมันมีขนาดใหญ่มากนะครับแต่ถ้าหากว่าเราแยกซีนนะครับเวลาที่ตัว device โหลดซีนแต่ละซีนขึ้นมานะครับมันก็จะโหลดทีละ1ซีนนะครับเพราะนั้นแล้วถ้าหากว่าซีน1โดดไปซีน2นะครับตัว VR วิดีโอในซีน1นะครับก็จะถูก destroy ไปเราก็จะโดดมาที่ซีน2ซีน2ก็จะเข้ามาโหลดเข้ามานะครับใช้งานจะทำให้ตัว device นะครับไม่มีลักษณะที่ร้อนเกินไปหรือว่าโหลดเกินไปนะครับ